สวัสดีครับผมสกายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ ซึ่งผมกำลังจะพัวพันกับไอ้พวกไคจูสัตว์ประหลาดอยู่เลยนะ เพราะว่าวาดแล้วมันสนุกนะแล้วมันก็เลยติดพันนะ คราวนี้นี่ผมก็จะมาวาดไอ้ตัวที่เป็นภัยพิบัติของโลกนะมีแค่ตัวเดียวนี่ถึงขนาดโลกอาจจะแตกได้เลยนะสำหรับตัวนี้เลยครับมังกรโบราณมังกรสีดำโบราณนะครับฟาตาลิสนั่นเองนี่ก็มาจาก Monster Hunter World นะโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้นี่ถ้าใครได้สู้กับมันนี่น่าจะได้นอนแมวเป็น10 รอบนะ เป็นอย่างต่ำนะครับแต่สำหรับตัวนี้นี่ข้อน่าเสียดายนะก็คือผมยังไม่ได้เคยไปล่ามันนะเพราะว่าผมยังไปไม่ถึงนะกับ Monster Hunter Iceborne นะก็ยังแบบยังไม่มีเวลาไปเล่นนะเพราะว่ามันต้องนอนแมวหลายครั้งกว่าจะชนะได้นี่ก็น่าจะใช้เวลานานนะก็เลยโดนดองไว้ก่อนนะ แต่สำหรับที่ไม่จำเป็นต้องดองเลยก็คือการวาดรูปนั่นเองนะครับนี่มาเดี๋ยวเรามาวาดกันเลยครับตรงนี้ก็คือเขามันครับผมก็จะวาดตามันก่อนนะขึ้นรูปตาแล้วก็ที่เห็นเป็นโครงร่างนี่คือขากรรไกรบนนะปากบนกับปากล่างนั่นเองอันนี้คือรอยย่นของตานะครับเติมไปไอพวกมังกรพวกไดโนเสาร์พวกนี้มันต้องมีรอยย่นที่ตานะมันจะได้ดูแบบสมจริงสมจังนะเนี่ยประมาณนี้เลยนี่อันนี้คือเขานะเขามันก็จะแบบอย่างเงี้ยพยายามโค้งให้มันสวยๆดูมีเสน่ห์หน่อยอันนี้ก็กึ๊กหน่อยก็ได้นะไม่ต้องเรียบนะครับการวาดสัตว์ประหลาดนี่ไม่จำเป็นต้องวาดให้มันผิวเรียบหรือแบบไปแนวระนาบแบบสวยๆนะไม่จำเป็นนะแบบสันๆเลยก็ยิ่งดีนะเพราะว่าผิวมันจะขรุขระนะเนี่ยก็จะวาดให้มันขรุขระไปมันจะดูสมจริงนะเนี่ยวาดรอยวาดดีเทลนี่ปากบนเห็นไหมครับตามโค้งที่เราล่างเลยอย่าไปวาดให้ปากบนมันยื่นมากนะเดี๋ยวจะดูคล้ายเหมือนหมาซะก่อนนะ ฉะนั้นเราให้วันมันยืดแบบพอประมาณเอากะประมาณเอาให้มันยืดนิดนึงนี่มีเขาอีกด้านหนึ่งตรงนี้มีเขาด้านข้างนี่แก้มมันนะนี่แล้วก็เชื่อมกันเป็นปากเป็นไงล่ะนี่เติมดีเทลนะครับอยากเติมแบบไหนก็เติมไปนะขีดเล็กๆมีริ้วมีรอยเดี๋ยวผมขอเติมตาก่อนผมอยากจะให้ไอ้ตาของฟาตาลิสเนี่ยมันดูดุดันครับเดี๋ยวลบก่อนมันจะต้องแบบขึ้นมานิดนึงให้มันแบบเบิ่งตากว้างๆเลยนี่เนี่ยจ้าโหดูขึ้นเลยครับเป็นไงล่ะนี่ดูดิตามันเริ่มดูเถื่อนขึ้นนะมาต่อตรงนี้ก็เหมือนเป็นพังผืดมันนะมีเขี้ยวด้วยนี่ค่อยๆเติมไปไอตัวฟาตาลิสมังกรดำทมินเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีลักษณะที่เป็นมังกรเลยเป็นมังกรยุโรปที่มีปีกใหญ่ๆมีแขนมีขาแล้วก็มีหางยาวเป็นงูเนี่ยไอตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นมังกรที่ค่อนข้างจะสวยมากเลยนะนี่ประมาณนี้สำหรับใครที่กำลังวาดมังกรใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะให้จินตนาการว่านี่มันไม่ใช่มังกรนะให้จินตนาการว่าเราวาดจิ้งจกยักษ์นะ ที่ผมมักจะชอบเล่นตลกเรียกติดตลกว่าเป็นจิ้งจกบ้างเป็นตัวอะไรที่มันดูมุ้งมิ้งเพราะว่าถ้าหากเราคิดว่าเราจะวาดมังกรเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันจะต้องแบบวาดยากหากเราคิดว่ามันยากแล้วเนี่ยการปฏิบัติเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เรากดดันนะฉะนั้นเวลาเราจะวาดครั้งแรกหรืออะไรให้เราคิดอะไรที่มันดูง่ายๆอย่างเช่นมังกรเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าเรากำลังวาดมังกรนะให้เราคิดว่าเรากำลังวาดจิ้งจกหรือตุ๊กแกยักษ์อะไรประมาณเนี้ย พอคิดถึงไอ้พวกนี้ก็จะนึกถึงว่าเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ
ที่เราวาดง่ายๆชิวๆสิวๆอ่ะตัวเล็กๆอะไรเงี้ยเนี่ยพอเราวาดไปวาดมาเราก็จะรู้สึกว่ามันก็ง่ายนะถ้าหากจินตนาการของเราคิดว่ามันง่ายนะทุกอย่างมันก็จะง่ายตามทันทีเลยนะครับบางครั้งผมก็พยายามจะเรียกให้มันดูแบบซอฟๆนะจะได้แบบเพื่อนๆจะได้จินตนาการตามนะแล้วก็จะรู้สึกว่ามันง่ายนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยผมก็ไม่ได้เติมดีเทลอะไรเยอะแยะนะเนี่ยแค่นี้หน้าก็จะดูเป็นแบบตุ๊กแกยักษ์แล้วครับ หรือดูเป็นหน้ามังกรนั่นเองนี่แล้วก็ขึ้นโค้งเลยนะคอก็จะยาวเลยนี่ลักษณะสไตล์ของมังกรของทางยุโรปนะแต่ถ้าเป็นของจีนนี่ก็คือจะเป็นมังกรแบบตัวเป็นงูเลยอะงูบินได้เงี้ยแต่ของฝรั่งเนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ยมีแขนแต่ก่อนผมก็เคยสับสนนะมังกรจริงๆจะต้องมีแขนนะครับเนี่ยมังกรมีแขนมีขาแล้วก็มีปีกเนี่ยถึงจะเรียกว่ามังกรแต่ถ้าไอตัวที่ลักษณะเหมือนมังกรน่ะแต่ไม่มีแขนนะมีแต่ปีกแล้วก็มีขาเนี่ยอันนี้เรียกว่าไวเวิร์นนะพอเห็นหน้าคล้ายๆอย่างเงี้ยผมก็เรียกว่ามังกรตลอดเลยนะตอนหลังเพิ่งรู้ว่าแยกประเภทนะเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยคือมังกรจริงๆนี่ส่วนในพวกลาทารอสอะไรพวกเนี้ยกับลาเทียนอันนี้มันไม่ใช่มังกรนะแต่ก่อนผมเคยเล่นครั้งแรกก็เข้าใจว่ามันคือมังกรนะจริงๆแล้วมันคือไวเวิร์นนะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งของมังกรนะอันนี้ก็จะเป็นขามันนี่สวยเนี่ยมังกรมันจะดูองอาจสำหรับมังกรจีนกับมังกรของยุโรปนี่ก็มีความสง่างามที่แตกต่างกันนะมังกรจีนนี่เวลามันขดเหมือนกับมังกรในดราก้อนบอลมันโคตรสวยเลยนะเวลามันจะขดเป็นเลข8ส่วนใหญ่เขาจะให้กดเป็นเลข8นะเป็นเลขมงคลของจีนนะส่วนของยุโรปนี่คือมันจะเน้นดูแบบแข็งแกร่งเหมือนไดโนเสาร์ที่มันมีแขนยาวปกติไอทีเล็กที่ว่าดังๆนี่จะมีแขนโคตรจะสั้นเลยนะจิ๋วหลิวเลยแต่อันนี้จะแขนยาวเหมือนคนเลยมีกล้ามแล้วก็มีปีกขนาดใหญ่เนี่ยมันจะดูแล้วอลังการรู้สึกว่ามันปราบยากแต่ผมเห็นมังกรฝรั่งส่วนใหญ่จะอ้วนๆนะแต่ของฟาตาลิสนี่คือโอ้โหแม่งอย่างเพียวอย่างเท่เนี่ยดูปีกมันซะก่อนนี่วาดปีกมันอันนี้คือกระดูกปีกมันนะนี่โค้งมาอย่างนี้เลยแบบเหมือนกันกับพือแต่ปรากฏว่ากระดาษผมพอได้แค่นี้นะ ดันวาดตัวใหญ่เกินไปด้วยเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องวาดให้มันตัวใหญ่ก็ได้นะเพราะว่าวาดตัวใหญ่แล้วมันเป็นเปลืองสีนะ แต่ปรากฏว่าผมเป็นคนที่ชอบวาดตัวใหญ่ประมาณนึงนะเวลาจะเก็บดีเทลอะไรจะได้สวยง่ายๆอันนี้เราก็จะวาดกระดูกมันนะกระดูกเอ็นมันพยายามจะเรียงให้มันสวยก่อนมาทางนี้ผมมาเชื่อมติดกับตรงนี้โอเคนี่ถ้าใจนึกถึงนะก็นึกถึงแบบล่มเนี่ยมันจะคล้ายๆล่มก็จะมีแกนเป็นเหล็กนะเนี่ยแล้วก็ไอ้ตรงที่หุ้มมันก็จะเป็นแบบอ่อนๆบางๆหน่อยมันจะได้พับเก็บได้นี่เป็นแบบคล้ายๆพังผืดเนี่ยอย่างเงี้ยปึ๊บแล้วก็ติดกันก็หยักๆหน่อยนะนี่จะได้ดูอลังการงานสร้างเหมือนปีกข้างคาวนี่แล้วก็เชื่อมกับตรงหลังนี่อันนี้ก็จะเป็นการร่างโครงแบบคร่าวๆไปก่อนนะเราจะได้กะระยะสัดส่วนได้ถูกต้องอันนี้คือหางก็โค้งเป็นงูแบบโค้งสวยๆเลยนี่ตรงนี้ก็เรียวๆหน่อยนะหางมันแบบตอนปลายจะหนาๆนะแต่ไอตอนต้นจะหนาๆแล้วก็ปลายก็จะเรียวๆแหลมๆเหมือนหางงูเนี่ย
ใต้ท้องนี่ประมาณนี้กะไว้ก่อนมันอาจจะเกินไปบ้างนะ โอเคมานี่ก็จะเป็นปีกอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวโอเคประมาณนี้กระดูกปีกปึ๊บพยายามดูสองข้างให้มันประมาณเท่ากันนะขนาดมันให้มันใกล้เคียงกันใส่ไปโอเคคร่าวๆไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาแต่งทีหลังจืบใส่ไปให้เราเห็นภาพโดยรวมก่อนนะว่าโครงของเราเนี่ยมันดูดียังนี่ปีกอยู่นี่โอเคนี่ประมาณเนี้ยพอเราได้โครงที่ดูลักษณะคล้ายมังกรนะไม่ใช่คล้ายจิ้งจกหรือตุ๊กแกนะก็จัดได้เลยนะครับโดยการแต่งเติมดีเทลรายละเอียดเดี๋ยวเขาแบ่งครึ่งก่อนนี่แบ่งตรงนี้ครึ่งหนึ่งมันมีระหว่างผิวด้านในกับด้านนอกนะนี่ประมาณนี้มาเดี๋ยวลบตรงนี้นิดนึงนี่ประมาณนี้แล้วตรงนี้เป็นคอหอยมันนะนี่ให้มันแบบยึกๆหน่อยแล้วตรงนี้ก็เป็นรอยยับเยอะๆเพราะมันกำลังบิดตัวนะบิดคอไม่ใช่บิดตัวบิดคอลองเติมดูนี่คอก็จะหนาๆเป็นไงอย่างเงี้ยเติมรอยยับไปผมก็อาจจะเติมไม่สวยนะเพราะว่าผมจะเติมแค่คร่าวๆพออย่างนี้เลยใส่แล้วค่อยๆเรียงตัวเป็นเกล็ดนะนี่คือผมก็ยังโค้งๆให้เป็นเกล็ดนะดูเป็นเกล็ดแต่ดูเหมือนหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ มีแววไม่เหมือนสูงช่างมันครับผมเป็นสายลวกนะเลยไม่ค่อยจะสนใจเรื่องดีเทลสักเท่าไหร่นะขี้เกียจนะบอกไว้ก่อนเลยสายลวกอย่างผมนี่ผมชอบวาดหลายๆตัวมากกว่าที่จะมานั่งเล็มนะเล็มดีเทลแบบทีละนิดอ่ะผมไม่ค่อยสนุกกับอย่างนั้นนะเนี่ยผมชอบแบบลื่นปลื้ดอ่ะเนี่ยวาดหนามตรงหลังคอแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นเกรดเลยนี่คือเกรดมังกรนะฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้สวยกว่านี้ก็ไปค่อยๆเรียงเอานะแต่ผมไม่ค่อยสนุกกับการเรียงอย่างเงี้ยเนี่ยผมขอเอารั่วๆแล้วกันเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆนะยิ่งทำสวยยิ่งทำเต็มมันก็ยิ่งอลังการนะนี่แค่นี้ผมก็อลังการสำหรับผมละ พอละมานี่กล้ามแขนเป็นไงล่ะอย่างปึกอะแบบกลมเลยอะหัวไหล่กลมนี่เกล็ดมังกรนะตรงเนี้ยจะเป็นโค้งๆแบบผมก็ได้นะอย่างเงี้ยหรือจะเป็นแบบอื่นก็ได้นะแล้วแต่อันนี้ก็จะเป็นปีกนะใส่กล้ามให้มันนิดนึงเติมเกล็ดจริงๆถ้าเราวาดเล่นๆเราก็ไม่จำเป็นต้องเติมเกล็ดให้มันเต็มที่ก็ได้นะเอาให้แบบแค่แบบให้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นเกล็ดมังกรนะก็เติมแค่บางจุดจะได้ไม่ต้องรกแต่ถ้าอยากได้แบบดีเทลแบบจัดหนักแบบทุกคนเห็นแล้วต้องอึ้งว่ามึงทำได้ยังไงวะอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเติมไปนะแต่ข้อเสียคือมันจะใช้เวลานานเลยแล้วก็แต้มอย่างนั้นไปเรื่อยๆบางคนก็อาจจะสนุกกับการเติมดีเทลรายละเอียดให้มันอลังการนะแต่บางคนก็อาจจะไม่สนุกกับตรงนี้นะอาจจะอยากวาดรูปใหม่แล้วอะไรเงี้ยก็เติมแบบผมเลยครับเนี่ยผมก็เลยเติมดีเทลเนี่ยขีดนี้เลยนะง่ายๆเลยก็ได้นะแล้วแต่นี่ใส่เลยขีดเติมนิ้วก่อนเติมนิ้วเติมเล็บแหลมแล้วก็ขีดอันนี้คือแบบง่ายๆสุดแล้วนะดูเห็นผมขีดเลย ก็พยายามขีดให้มันปานีดหน่อยนะอย่างเงี้ยโค้งตามมือเลยนะนี่ประมาณเนี้ย
ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเกล็ดมังกรไปนี่มันเกล็ดมังกรหรือขนวะเนี่ย บางทีเราก็อย่าไปคิดมากนะคิดว่าเป็นเกล็ดมังกรเนี่ยจะได้สบายใจนี่คือเวลาเราวาดรูปเนี่ยจินตนาการมันสำคัญนะแต่เราก็อยากจะแบบไปเน้นอะไรที่มันสมจริงเกินเหตุนะถ้าสมจริงเกินเหตุมันก็ไม่ใช่การวาดรูปแล้วการวาดรูปนี่คือการเปิดจินตนาการของเรานะในเมื่อภาพนี้ก็เป็นภาพจินตนาการนะเราก็ไม่จำเป็นต้องเน้นให้มันสมจริงนะเนี่ยเอาแค่วาดให้มันมั่วๆแล้วให้รอดก่อนก็พอแล้วนะครับอย่าเพิ่งไปเน้นแบบวาดให้มันแบบโหดเกินอะไรเงี้ยเพราะบางทีการวาดที่วาดให้เกิดวาดให้มันแบบสวยเกินเบอร์เราเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยมันเป๋ได้นะธาตุไฟเข้าแทรกเราต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะอย่างเงี้ยอยากเติมอะไรลองเติมดูถ้าไม่เอาค่อยไปลบทีหลังได้นะนี่ผมก็เติมดีเทลให้มันดูคล้ายๆกระดูกไม่รู้จะดูสวยป่ะถ้าไม่สวยเดี๋ยวค่อยไปลบทิ้งนะครับอันนี้ก็เป็นปีกนะเติมรอยยับรอยแน่นของมันอะเหมือนกับล่มที่มันแบบตึงๆอ่ะต้องเรียกว่าตึงนี่เนี่ยเส้นขีดๆอย่างนี้ทำให้รู้สึกเหมือนกับปีกมันรู้สึกแน่นตึงนี่อันนี้ก็จะเป็นโครงนะโครงกระดูกโครงปีกมันอันนี้ก็เหมือนผ้าใบปีกนี่รั่วเลยครับขีดไปจริงๆไม่จำเป็นต้องขีดก็ได้นะแต่ว่ามันดูแล้วมันไม่ขลังว่ะฉะนั้นอยากให้ขลังก็ต้องขีดโอเคเห็นไหมมันดูเถื่อนเลยอะสมแล้วที่เป็นมังกรแบบมังกรทมิฬมังกรโบราณนะที่สามารถทำลายล้างโลกได้เพราะว่าไอ้มังกรตัวนี้เนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับภัยพิบัตินะบินมาทีก็ไฟไหม้ทั้งเมืองเลยครับหรือไม่ก็มีน้ำแข็งมีฟ้าผ่าอะไรพวกนี้ไอ้พวกนี้จะถือว่าเป็นมังกรโบราณถือว่าเป็นเทียร์ S เลยนะโหดจัดฟอร์ตาลิสก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ฮันเตอร์จะต้องขวัญผวานะถ้าเจอมันนะเฮ้ยแต่ผมไม่เคยล่ามันนะก็ถ้าจะล่ามันง่ายคือต้องไปลุมมันหรือเปล่าวะบางทีก็ใช่ว่าจะเรียกเพื่อนไปลุมมันได้ง่ายๆนะนี่ผมจะเติมดีเทลแบบนี้ก็ได้เป็นเกล็ดมังกรเนี่ยขีดเป็นตรงกลางไปก่อนแล้วค่อยไล่เก็บดีเทลข้างๆไปทีละหน่อยทีละหน่อยอย่างเงี้ยก็ได้นะแล้วแต่เราต้องพยายามเรียงเกล็ดให้มันสวยๆนะให้มันไม่เป็นตามธรรมชาติของกล้ามเนื้อที่เราโค้งมนอ่ะอันนี้ผมมั่วนะนี่ขาท่อนล่างโค้งให้มันมีน้ำมีนวลหน่อยครับอย่าวาดแบบตรงๆเหมือนกุ้งแห้งนะถึงแม้จะหนาแต่จะดูเป็นท่อนสูงนะเวลาเราวาดเราต้องวาดให้มันมีเคิร์ฟอะเคิร์ฟที่เรียกว่าเป็นความโค้งอะโค้งมนอะการวาดอะไรที่เป็นธรรมชาติอะมันจะมีความเคิร์ฟโค้งมนตลอดเวลานะครับฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะวาดเบี้ยวไหมนะเพราะเราเคิร์ฟอยู่แล้วนะเพราะมือของเราก็ไม่สามารถที่จะลากให้มันตรงได้สม่ำเสมออยู่แล้วครับฉะนั้นถ้าเราแบบปล่อยตัวปล่อยใจเป็นธรรมชาตินะมันก็จะเคิร์ฟได้สวยอยู่แล้วนะแบบนี้เลยเนี่ยแค่นี้ก็ดูเป็นขามังกรละนี่ก็หางใต้ท้องมันนี่เกล็ดลากไปเลยขี้เกียจลากแล้วก็อย่างนี้เลยครับขี้อย่างนี้เลยนี่เห็นไหมครับพอยิ่งมีดีเทลอะไรใส่เข้าไปนะรอยยับรอยขนเกล็ดอะไรพวกเนี้ยโอ้โหมันยิ่งอลังการนี่ปีกมันเติมเกล็ดเลยกระยึกไปเชี่ยวนี่เกล็ด
ลากยาวลากตามอันนี้ก็มีปีกด้านหลังกระพือออกมานิดนึงนะนี่ตูดมันแล้วก็มีปีกติดนี่ลากลายมาเนี่ยประมาณนี้ไปเรื่อยๆครับข้อดีของการวาดสัตว์ประหลาดคือเราจะได้ลองเส้นของเราที่วาดอะไรที่แตกต่างจากเดิมนะคือผมเน้นย้ำเลยว่าเราพยายามอย่าวาดอยู่แบบเดียวนะก็คือวาดแต่คนอะไรเงี้ยหรือตัวที่เราชอบอะบางครั้งเราต้องหาตัวที่เราชอบแบบอื่นบ้างนะอย่างเช่นเราไปฝึกวาดรถวาดต้นไม้วาดบ้านหรือวาดสัตว์ประหลาดวาดหุ่นยนต์อะไรทำนองเนี้ยบางครั้งเราอาจจะรู้สึกเหมือนเราไม่อยากจะวาดนะแต่ลองวาดดูนะมันจะได้เปิดมุมมองใหม่ๆนะเปิดมิติการวาดใหม่ๆนะเนี่ยมันทำให้เราได้ลากเส้นอะไรที่มันผิดปกตินะบ่อยๆนะการที่เราได้วาดเส้นอะไรที่หลากหลายบ่อยๆเนี่ยมันทำให้เรามันมีนวัตกรรมในการลากเส้นของเราเพิ่มเติมเข้ามานะผมยังจำได้เลยตอนที่วาดไอ้พวกสัตว์ประหลาดครั้งแรกอะแต่ก่อนก็วาดแต่คนนะวาดแต่ตัวที่ตัวเองชอบอะอย่างดราก้อนบอลเนี่ยผมวาดถี่มากเลยหลังๆก็เลยแบบเริ่มเอียนแล้วเห็นสัตว์ประหลาดแล้วผมก็บ้านะหลังจากไปเล่น Monster Hunter ก็เลยมาลองวาดพวกสัตว์ประหลาดพวกมังกรบ้างนะพอวาดปุ๊บผมติดใจเลย ผมรู้ตัวเลยว่ากูต้องมาทางนี้อะไรอย่างงี้ ก็เลยจัดพวกสัตว์ประหลาดมานะวาดแล้วมันก็เพลินมือเหมือนกันนะถึงแม้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบวาดรายละเอียดนะแต่พอได้วาดไอ้พวกสัตว์ประหลาดเนี่ยมันทำให้การเติมดีเทลของผมเนี่ยมันร้ายกาจยิ่งขึ้นนั่นเองฮะพอหลังจากที่ผมวาดสัตว์ประหลาดได้ผมก็เริ่มเบื่อตอนนั้นก็เริ่มบ้ากันดั้มนะบ้าหุ่นยนต์ก็เลยไปวาดหุ่นยนต์นะ ข้อดีของการที่เราวาดสัตว์ประหลาดเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกการแต่งรายละเอียดมันก็เริ่มสนุกนะเวลาเราวาดหุ่นยนต์เราก็ใส่พวกน็อตเนิร์ดอุปกรณ์อะไรที่ดูเป็นเหล็กเป็นโลหะอะไรเนี่ยใส่เข้าไปก็รู้สึกว่ามันก็เติมดีเทลไปเรื่อยๆนะแล้วก็ได้ฝึกในการวาดเหลี่ยมมุมหุ่นยนต์นี่จะต้องมีเหลี่ยมมุมเยอะค่อนข้างเยอะนะสัตว์ประหลาดมันจะมีแต่ส่วนทรงโค้งแล้วก็เส้นตะกุกตะกักแล้วก็ดีเทลที่เป็นพวกหนังเกล็ดอะไรพวกเนี้ยแค่นั้นเองนะอยากสวยก็แค่เติมค่อยเติมเนี่ยค่อยๆเติมไปแต่นี่คือเติมลวกๆนะ อย่าคิดว่านี่คือค่อยๆเติมนะ อันนี้คือผมรั่วเลยนี่อย่างนี้เพราะว่ายืนถือกล้องนั่งถือกล้องนานๆนี่ก็เมื่อยนะเมื่อยคอเมื่อยสะบักนะเมื่อยแขนเมื่อยมือฉะนั้นวาดนานแล้วก็ต้องเร่งๆหน่อยนี่แค่นี้เราก็ได้ดีเทลรายละเอียดของมังกรฟาตาลิสมังกรทมินแล้วโอ้โหเป็นไงล่ะโคตรเดือดฟาตาลิสมังกรทมินดุดันด้วยฮอตพิงค์ฉโลมผิวมังกรโบราณด้วยบลัชอย่างป่าเถื่อนระบายปีกขนาดใหญ่แหลมคมแข็งแรงใช้ไวโอเลตตวัดอย่างผิดธรรมชาติฟาตาลิสฉายามังกรดำแต่สีดำอาจมีไม่พอจึงต้องใช้สีน้ำทะเลลึกอัลตามารีนทดแทนคิดซะว่าเป็นสีดำก็ไม่มีปัญหาแล้วมั้งนะเสริมความแข็งแกร่งให้มังกรโบราณฟาตาลิสอย่างดุดันเดือดดานดับดิ้นแดวด้วยบราวถมดำเท่าที่จะทำได้จะได้ไม่โดนตบนอนแมวไผเป็นไผจะได้มองออกว่านี่คือมังกรดำนะจ๊ะสาดผิวเบนให้เรียบเนียนราวกับพ่นเคลือบเงาด้วยครีมเบสชุบโกอีกทีแค่นี้มังกรโบราณก็ดูอึ้งทึ่งเสียวแล้วโอ้โหโคตรเท่ว่ะเพื่อนๆน้องๆตอนนี้สามารถสนับสนุนช่องวาดการ์ตูนประหยัดสีไม้ได้นะครับเมื่อสีไม้หมดเมื่อไหร่ก็จะได้มีเติมใหม่ทันทีกดสมัครได้เลย